ต่อกันนะคะกับหนึ่งเรื่องราวของสถานการณ์ไฟไหม้ที่เกิดที่จังหวัดระยองซึ่งโรงงานวินโปรเซสนี้มีที่มาที่ไปและเคยมีข้อพิพาทกับประชาชนมาแล้วเราไปเปิดปมข้อพิพาทนี้กันค่ะเปิดปมพิพาทโรงงานสารเคมีระยองกับชาวบ้านสำหรับปมพิพาทมลพิษปนเปื้อนที่บ้านหนองพะวาหมู่ 4ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองจากโรงงานบริษัทวินโปรเซสจำกัดก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ผ่านมานานกว่า13ปีนับตั้งแต่ปี2554เหตุการณ์ชาวบ้านหนองพะวาจังหวัดระยองต่อต้านและร้องเรียนบริษัทวินโปรเซสจำกัดที่ได้ฝังกลบสิ่งปฏิกูลและวัสดุพันธุ์ที่ไม่ใช้แล้วซึ่งสร้างความกังวลถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงปี2555ชาวบ้านได้ลงคะแนนเสียงไม่เห็นด้วยการจัดตั้งโรงงานของบริษัทนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมจึงมีคำสั่งไม่ออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานแก่บริษัทวินโปรเซสต่อมาปี2556ชาวบ้านร้องเรียนไปที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองเข้าตรวจสอบโรงงานหลังส่งกลิ่นเหม็นพบว่ามีการขุดบ่อในการฝังกลบ3บ่ออัดก้อนกระดาษคัดแยกขยะต่างๆแบ่งเก็บน้ำมันเครื่องใช้แล้วและแปรรูปน้ำมันเครื่องมีอาคารโรงเก็บของ5 โรงมีการเก็บขยะจำพวกเศษเหล็กพลาสติกผงเหล็กทินเนอร์เก่าเศษสีเศษน้ำมันเครื่องใช้แล้วทั้งที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานขณะเดียวกันศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงงานภาคตะวันออกเข้าตรวจสอบเพิ่มเติมและเก็บตัวอย่างสิ่งแวดล้อมในโรงงานโดยขุดหลุมบริเวณที่สงสัยว่าจะเกิดการลักลอบฝังกลบไปแล้วพบว่ามีไอระเหยจากกลุ่มส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงและตรวจพบสารอินทรีย์ระเหยทั้งหมดสูงกว่า60ส่วนในล้านส่วนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนรวมตัวชุมนุมหน้าบริษัทเรียกร้องให้รับผิดชอบจนกระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดระยองออกมามีคำสั่งให้บริษัทระงับการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายและขนย้ายของเสียและวัตถุอันตรายออกจากโรงงานอย่างเร็วปี 2557 ถึง 2559 บริษัทวินโปรเซสยังมีความพยายามขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานแต่ถูกชาวบ้านคัดค้านปี 2560 กรมอุตสาหกรรมออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานให้แก่บริษัทจำนวน3ใบและยังออกใบอนุญาตถือครองวัตถุอันตรายจำพวกน้ำมันใช้แล้วแก่บริษัทอีก4ใบจึงทำให้โรงงานนี้ถูกเปลี่ยนสถานะเป็นโรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนับตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาปัญหาทางสภาพแวดล้อมที่หนองพะวาเริ่มรุนแรงและขยายวงกว้างขึ้นซึ่งกรมควบคุมมลพิษลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าน้ำผิวดินรอบโรงงานมีสภาพเป็นกรดพบการปนเปื้อนของสารโลหะหนักในผิวน้ำใต้ดินรวมถึงน้ำบ่อบาดาลพบสารทองแดงแมงกานีสสังกะสีแคดเมียมตะกั่วและปรอดเกินเกณฑ์มาตรฐานที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกำหนดจนกระทั่งในปี 2564 ชาวบ้านหนองพะวายื่นฟ้องบริษัทโดยเรียกร้องให้เยียวยาความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพเป็นเงินกว่า 47 ล้านบาทศาลระยองสืบพยานและอ่านคำพิพากษาเมื่อปี 2565 ให้จำเลยชำระค่าเสียหายแก่โจทก์เป็นจำนวน 20 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตรา3%ต่อปีและให้ควบคุมไม่ให้เกิดการรั่วไหลของสารเคมีตุลาคม 2566 กรมโรงงานอุตสาหกรรมลงพื้นที่โรงงานวินโปรเซสติดตามการปรับปรุงแก้ไขตามคำสั่งศาลยังพบว่ามีของเสียที่อยู่การระหว่างรอคัดแยกเพื่อนำไปบำบัดและยังพบถังเก็บสารเคมีขนาด1,000 ลิตรที่มีกลิ่นฉุนเหม็นตั้งอยู่นอกอาคารอีกเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันยังพบปัญหาใหม่คือการบำบัดน้ำบ่อดินที่น้ำน่าจะมีสภาพดีขึ้นแล้วนั้นกลับมีค่า pH ในสภาพความเป็นกรดที่เข้มขึ้นกว่าเดิมจนเป็นของเสียเคมีวัตถุตามพรบวัตถุอันตรายและมีการปล่อยระบายน้ำนี้ลงสู่บ่อดินบ่อที่1ด้วยจนกระทั่งมาเกิดเหตุไฟไหม้ล่าสุด 22 เมษายนที่ผ่านมาที่โกดังเก็บกากของเสียอุตสาหกรรมและสารเคมีอันตรายในพื้นที่บริษัทวินโปรเซสจำกัดและมีเสียงระเบิดและมีกลิ่นสารเคมีกระจายออกมาอย่างเป็นวงกว้างนี่คือที่มาที่ไปและข้อพิพาทของโรงงานแห่งนี้ซึ่งมี
การกระทบกระทั่งกับชาวบ้านมาตลอดตั้งแต่ปี 13 ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งมาเกิดไฟไหม้และตอนนี้ก็ส่งผลกระทบทางด้านมลพิษมากขึ้นไปอีก